มมี่แฟนคลับส่งมาครับเป็นปลาหมึกจริงๆมันเป็นปลาหมึกแห้งเนาะปกติเราเคยเห็นมันแต่ทอดแล้วกินกับข้าวต้มใช่ไหมลองชิมดิระวังนะเผ็ดนะหยิบเลยอันไหนก็ได้ครับอันนี้คือพริกนะคะ เม็ดนั่นคือลูกโดดนะฮะ คุณสุกัญญาคือน้ำลายรอดูจากสีสันหน้าตาแล้วช่างดมกลิ่นก่อนทุกครั้งสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ คนดูในตู้ของแห้งครับมีมดขึ้นด้วยนะเดี๋ยวต้องจัดการมดซะหน่อยแล้วเป็นปลาหมึกแห้งนะครับซึ่งได้รับมาจากแฟนคลับส่งมาให้บอกเลยว่าเป็นบุญของสุกัญญาและครอบครัวมากๆครับเพราะว่าสิ่งนี้มันคือของที่ราคาแพงมากๆเลยนะฮะซื้อกินเองนี่คงไม่มีปัญญาแน่ๆเลยนะฮะด้วยความขี้เหนียวของเราหรือเปล่านะไม่ประหยัดครับผมแต่ว่าพอได้ของมาแบบนี้เนี่ยคือ1มันเก็บไว้ทานได้นานนะฮะแล้วทำที่เห็นเลยก็คือทอดแล้วก็กินกับข้าวต้มกุ้ยนะฮะแต่คุณยาจะลองทำบางอย่างที่มันแบบแซ่บอีลิตตัว ไม่รู้มันจะออกมาอร่อยหรือไม่ล่ะแต่เดี๋ยวจะลองทำดูแล้วก็มีส่วนผสมของน้องพรแน่นอนครับวันนี้ไปลุยเลยจ้ะมาช่วงรอให้ปลาหมึกมันนิ่มตัวนิ่มตัวน่าจะประมาณสัก5นาทีถึง10นาทีนะครับเราก็จะมาเตรียมครับที่จะใช้นะวันนี้ก็คือเป็นแกงเผ็ดหยาบนะครับเป็นพริกแกงเผ็ดหยาบนะครับกระเทียมแล้วก็พริกซึ่งที่มีอยู่ในบ้านตอนนี้ก็มีพริกจินดานะครับกับพริกกะเหรี่ยงนะครับก็ใช้มาทั้ง2อันเลยนะครับแซ่บแน่นอนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีส่วนผสมเป็นโขลก3 เกลือครับตอนนี้ก็เตรียมเอากระเทียมกับพริกเนี่ยจินดาเนี่ยครับไปปั่นซะหน่อยก่อนให้มันแหลกๆนิดนึงครับนะเนี่ยฮะปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหมรวดเร็ว อย่างก็แมจิกเลยใช่ไหมเนี่ยส่วนไอ้พริกกะเหรี่ยงเนี่ยเดี๋ยวค่อยใช้เป็นทุบนะครับเป็นเม็ดๆนะครับสำหรับใครที่อยากแซ่บสุดติ่งกระดิ่งแมวก็ค่อยเด็ดลูกโดดเอาฮะไปครับไปดูปลาหมึกว่าตอนนี้น่าจะนิ่มแล้วก็จะล้างอีกสักประมาณ 3-4 รอบแล้วก็เอาไปคุกกิ้งกันเลยครับลุยเราก็เอากระทะตั้งนะครับเราเอาน้ำมันลงไปนะเพื่อจะทอดปลาหมึกนะครับแบบไม่ต้องเยอะนะหลายคนอาจจะงงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อนใช่ไหมลงไปเลย ลงไปเลยครับต้องมีพิธีรีตองนะ ใส่พริกแกงลงไปประมาณสักช้อนโต๊ะนะครับหอมพริกแดงไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงล่ะลองดูทีนี้เราก็เอากระเทียมกับพริกใส่ลงไปเลยผัดไปด้วยกันจะได้ไม่ฉุนมากนะโขลก3 เกลือครับหมดแล้วเหรอใส่โขลก3 เกลือประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนะเติมน้ำลงไปพอคลุกคลิกครับใส่น้ำปลาเล็กน้อยซีอิ๊วขาวเล็กหน่อยน้ำตาล1 โรยพริกกะเหรี่ยงแบบบ้านป่าใส่ลงไป พ
อันนี้เป็นปลาหมึกที่เอมมี่ส่งมา เอมมี่แฟนคลับส่งมาครับ เป็นปลาหมึกจริงๆมันเป็นปลาหมึกแห้งเนาะปกติเราเคยเห็นมันแต่ทอดแล้วกินกับข้าวต้มใช่ไหมอันนี้ลองมาผัดลองชิมดิระวังนะเผ็ดนะหยิบเลยอันไหนก็ได้ครับ อันนี้คือพริกนะคะ เม็ดนั่นคือลูกโดดนะฮะ คุณสุกัญญาคือน้ำลายรอ ดูจากสีสันหน้าตาแล้วช่างต้องกินก่อนทุกครั้งเฮ้ยเราอคติกับมันนะว่ามันเป็นปลาหมึกน่าจะไม่อร่อยเว้ยไม่น่าอร่อยวะแต่กินแล้วอร่อย บอกเลยลูกมือนี้ เนี่ย ถ้าลูกไม่ชอบนะ ของมามีครับ เนี่ยลองใหม่หรอเปิดใจเราอคติกับปลาหมึกเพราะเราคิดว่ามันน้องคาวรอบนี้ไม่คาวเลยอร่อยไม่แข็งด้วย เดี๋ยวเราต้องปิดเทปป่ะเธอ ไปปิดที่อื่นก่อนตัวเองเดียว อะไรเนี่ย ไม่หยุดด้วย เดี๋ยวไม่มีกิน ไม่พอแล้วเลย พอแล้วนี่คือ ให้ไปปิดเทปที่อื่น ฉันจะปิดตรงนี้ให้หมดก่อน คือก็ได้น้ำมูกเลยนะฮะ บอกเลยว่าไล่จนโล่งอะครับ ไม่ต้องเป็นหวัดกันเลย นี่กินกับข้าวต้มก็ได้นะ เป็นข้าวต้มกุยนะ จะแซ่บสุดๆเลยนะ ถ้าเกิดอยากจะใส่พวกใบขึ้นช่ายอะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ในเรื่องของปลาหมึก แต่อันนี้ก็ถือได้ว่ามันแซ่บแล้วสามารถกินได้ถูกปากพอสมควร ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับที่ส่งมาให้เป็นของอันล้ำค่าแล้วก็สามารถเก็บไว้กินได้หลายเวลาหลายมื้อ เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีหนึ่งว่าเมนูต่อไปจะลองทำอะไรดูเห็นเขาบอกว่าต้มก็น่าจะอร่อยนะมีหลาย ๆ ครั้งนะครับ เป็นต้มอะไรนะหมึกกล้วยอะไรทั้งหลายแหละไม่หมึกกล้วยแล้วหมึกแห้งเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวจะลองดู วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะง่ายๆแบบนี้ในครัวซึ่งอุปกรณ์ไม่ต้องใช้เยอะนะครับขอให้แค่มีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีน้ำซอสหรือว่ามีซอสปรุงรสที่ยอดเยี่ยมสะอาดปลอดภัยเข้าไปดูคลิกข้างล่างนะครับสำหรับสั่งซื้อสินค้า 2. เคยเอาลงไว้แล้วแต่วันนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องของปลาหมึกมาใส่ไว้ให้เป็นความรู้คร่าวๆนะครับขอบคุณมากขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้จะทำอะไรอาจจะเป็นเจ้าหนี้อีกรอบหนึ่งแต่ต้องเป็นอย่างอื่นนะไม่ใช่เมนูนี้เราดูครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ